ของนายทักษิณชินวัตรยังไม่จบนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกไปหลังจากที่ได้ออกมาอยู่ที่บ้านจันทร์สองล่านะคะแล้วก็ได้พักโทษเนี่ยก็มีคนอยากจะทราบว่าดูแล้วเนี่ยจากภาพเนี่ยนะคะลักษณะเหมือนไม่ได้คนป่วยหนักหรือว่าป่วยวิกฤตนะคะและอย่างนี้มันจะเข้ากรณีเงื่อนไขการพักโทษหรือไม่อย่างไรเป็น2 มาตรฐานไหมก็มีคนตั้งคำถามเยอะแยะมากมายในฝั่งที่เขาอาจจะสงสัยนะคะแต่ทีนี้เราไปดูทางกรมราชทัณฑ์ก่อนวันนี้กรมราชทัณฑ์ก็ออกแถลงกรณีการปล่อยตัวพักโทษพักการลงโทษของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกนะคะโดยกรมราชทัณฑ์เนี่ยขอเรียนว่าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครได้รับตัวนายทักษิณเข้ามาควบคุมตัวในเรือนจำตั้งแต่22 สิงหาคม 2566โดยศาลฎีกามีคำพิพากษาตัดสินจำคุก3 คดีรวมกำหนดโทษ8 ปีต่อมาได้รับพระราชทานอภัยลดโทษเหลือโทษจำคุก1 ปีและนับตั้งแต่นายทักษิณรับโทษจำคุกจนกระทั่งถึงปัจจุบันวันที่17 กุมภาพันธ์ 2567เป็นระยะเวลารวม6 เดือนซึ่งตามแนวทางปฏิบัติของกรมราชทัณฑ์เกี่ยวกับการพักการลงโทษเรือนจำพิเศษกรุงเทพจะตรวจสอบคุณสมบัติและหลักเกณฑ์ของนักโทษเด็ดขาดที่เข้าเกณฑ์เพื่อดำเนินการขอพักการลงโทษโดยกรณีของนายทักษิณจัดอยู่ในกลุ่มผู้มีอายุตั้งแต่70 ปีขึ้นไปโดยมีคุณสมบัติและหลักเกณฑ์ทั่วไปครบตามที่กำหนดไว้ในประกาศกรมราชทัณฑ์เรื่องหลักเกณฑ์การคัดเลือกนักโทษเด็ดขาดเข้าโครงการพักการลงโทษกรณีมีเหตุพิเศษเนื่องจากเจ็บป่วยร้ายแรงหรือพิการหรือมีอายุตั้งแต่70 ปีขึ้นไปนะคะลงวันที่28 ตุลาคมปี 2563ก็คือเป็นนักโทษเด็ดขาดชั้นกลางต้องโทษมาแล้วไม่น้อยกว่า6 เดือนหรือ1 ใน 3ของกำหนดโทษแล้วแต่อย่างใดจะมากกว่าทีนี้นะคะยังมีรายละเอียดของการพักโทษกรณีมีเหตุพิเศษดังกล่าวเนี่ยก็ได้ดำเนินการตามระเบียบของทางราชการซึ่งขั้นตอนนะคะก็ระบุเอาไว้ดังนี้ค่ะใช่ครับคุณผู้ชมครับประเด็นที่1ของมีการแถลงการบอกว่าเรือนจำหรือว่าทัณฑสถานดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติของนักโทษเด็ดขาดที่เข้าตามหลักเกณฑ์พร้อมประสานขอความร่วมมือกับสำนักงานคุมประพฤติในเขตพื้นที่ของผู้อุปถัมภ์ดำเนินการสืบสอบข้อเท็จจริงของนักโทษเด็ดขาดจากนั้นเรือนจำหรือว่าทัณฑสถานจะรวบรวมเอกสารที่เกี่ยวข้องนะครับจัดประชุมคณะกรรมการทำงานเพื่อพิจารณาวินิจฉัยการพักการลงโทษโดยมีผู้บัญชาการเรือนจำผู้อำนวยการทัณฑสถานเป็นประธานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นผู้แทนคุมประพฤติผู้แทนจากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดผู้แทนกรมการปกครองผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อที่จะมีการพิจารณาวินิจฉัยการพักลงโทษนะครับพักการลงโทษจากนั้นจะมีการเสนอบัญชีรายชื่อไปยังกรมราชทัณฑ์เพื่อเสนอต่อคณะอนุกรรมการเพื่อพิจารณาวินิจฉัยการพักการลงโทษตามคุณสมบัติแล้วก็หลักเกณฑ์การพักการลงโทษเป็นกรณีพิเศษไปนะครับส่วนข้อที่2กรมราชทัณฑ์บอกว่าตรวจสอบเอกสารข้อมูลของนักโทษเด็ดขาดที่เรือนจำทัณฑสถานให้มีความครบถ้วนถูกต้องเพื่อที่จะมีการเสนอในที่ประชุมต่อคณะอนุกรรมการเพื่อพิจารณาวินิจฉัยการพักการลงโทษซึ่งโดยปกติแล้วจะมีการพิจารณาเป็นประจำเดือนละ1 ครั้งครับทางนี้การพักการลงโทษกรณีมีเหตุพิเศษนั้นทางกรมราชทัณฑ์นะครับจะต้องมีการเสนอบัญชีรายชื่อผู้ที่มีคณะอนุกรรมการที่มีมติปล่อยตัวต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมครับเพื่อพิจารณาอนุมัติการพักการลงโทษเป็นกรณีพิเศษส่วนประเด็นที่3กรมราชทัณฑ์มีการชี้แจงบอกว่าเมื่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพิจารณาอนุมัติแล้วนะครับกระทรวงยุติธรรมนั้นจะส่งหนังสือกลับไปยังกรมราชทัณฑ์เพื่อที่จะมีการแจ้งผลการพิจารณาการพักการลงโทษกรณีมีเหตุพิเศษให้กับเรือนจำทัณฑสถานดำเนินการตามมติของคณะอนุกรรมการให้พักการลงโทษโดยต้องมีเอกสารแจ้งให้ผู้รับการพักโทษกรณีมีเหตุพิเศษนั้นไปรายงานตัวต่อพนักงานคุมประพฤติแล้วก็ปฏิบัติตามเงื่อนไขในการคุมประพฤติต่อไปด้วยครับค่ะแล้วก็ในช่วงท้ายของเอกสารนะคะก็มีการระบุว่าเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยก็มีผู้ต้องขังทั่วประเทศที่เข้าเกณฑ์การพิจารณาได้รับการพักลงโทษแล้วก็ได้รับอนุมัติให้ปล่อยตัวพักโทษกี่รายก็ว่ากันไปนะคะคือทั้งสิ้นเนี่ยจำนวน930 รายแล้วก็มีการแจกแจงรายละเอียดกันไปแต่ว่าช่วงสุดท้ายเลยเนี่ยนะคะมีการระบุว่ากรมราชทัณฑ์เนี่ยจึงขอชี้แจงรายละเอียดการดำเนินงานในการพักการลงโทษกรณีมีเหตุพิเศษของนายทักษิณชินวัตรซึ่งเป็นการดำเนินงานตามภายใต้กฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องมาเพื่อสร้างความเข้าใจให้แก่สาธารณชนต่อไปอันนี้ก็เป็นคำชี้แจงนะคะแถลง
ของกรมราชทัณฑ์เพราะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าขั้นตอนมันเป็นยังไงแล้วก็คุณทักษิณเนี่ยได้รับการพักโทษเนี่ยมันจากกรณีไหนอะไรอย่างไรนะคะมีเงื่อนไขอย่างไรบ้างนะ ครับ คะ คุณผู้ชมครับแน่นอนว่าจากประเด็นดังกล่าวที่เกิดขึ้นวันนี้คุณอุ้งอิงถือว่าเป็นคนแรกที่มีการโพสต์ภาพของคุณพ่อและหลายๆคนนั้นก็จับจ้องแล้วก็มีการเรียกว่าอะไรไปสังเกตพฤติกรรมรูปลักษณะของคุณทักษิณจริงๆแล้วตั้งคำถามว่าป่วยจริงหรือเปล่า เพราะว่าอาการของคนที่ป่วยวิกฤตเนี่ยไม่น่าจะเป็นในลักษณะแบบนี้คนแรกก็คือคุณพิชิตชัยมงคลได้ออกมาโพสต์ข้อความใน Facebook นะครับคุณพิชิตชัยมงคลแกนนำเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือว่าคปท.วันนี้ทันทีที่ได้เห็นภาพนี้นะครับคุณพิชิตนั้นก็ได้โพสต์ข้อความออกมาบอกว่าภาพมันฟ้องผู้ป่วยวิกฤต180 วันต้องใช้เครื่องมือทางการแพทย์พิเศษในการรักษาผู้ป่วยติดเตียงวิกฤตจนพุงออกนักโทษเทวดาหมอก็เทวดาพร้อมติดแฮชแท็กทวงคืนความยุติธรรมครับซึ่งนอกเหนือจากนั้นคุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้เนี่ยคุณพิชิตก็มีการโพสต์ข้อความรัวๆใน Facebook แล้วก็บอกว่าขอคำตอบกรมราชทัณฑ์โรงพยาบาลตำรวจอัยการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมต้องออกมาชี้แจงสังคมโดยด่วนกรณีที่มีผู้ป่วยวิกฤตจนไม่สามารถอยู่เรือนจำได้และไม่สามารถนำตัวไปฟ้องศาลได้หลักฐานบุคคลสำคัญนี้ยืนยันชัดเจนว่าทักษิณชินวัตรไม่ได้ป่วยหนักวิกฤตตลอด180 วันกล่าวอ้างว่ากรมราชทัณฑ์คณะแพทย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนายกรัฐมนตรีนั้นพวกคุณต้องรับผิดชอบอย่างไรกับการป่วยครั้งนี้การป่วยทิพย์ครั้งนี้ของคุณทักษิณพวกคุณสมคบคิดกันร่วมกันโกหกสังคมร่วมกันทำลายกระบวนการยุติธรรมมาตลอด180 วันวันนี้มันชัดเจนว่าพวกคุณนั้นได้รับใช้ทักษิณมากกว่าความถูกต้องของนิติรัฐไทยหลักฐานในวันนี้จะนำพาพวกคุณนั้นเข้าคุกแทนทักษิณนอกจากนั้นคุณผู้ชมครับในช่วงท้ายคุณพิชิตก็ได้โพสต์ข้อความบอกว่าทักษิณกลับบ้านทันทีที่ได้รับการพักโทษแสดงว่าทักษิณนั้นไม่ได้ป่วยหนักตามที่กล่าวอ้างมาก่อนหน้านี้ครับแล้วก็คุณพิชิตเนี่ยนะคะกับคปทเขาก็เคลื่อนไหวมาโดยตลอดนะคะเมื่อคืนเนี่ยก็ไปที่โรงพยาบาลใช่ไหมเมื่อเช้าเนี่ยก็เฝ้ารอนะคะและเห็นบอกว่าน่าจะเดินหน้าต่อเพราะว่าเขาเคยไปร้องที่ปปชใช่ไหมจะไปกระทุ้งที่ปปชนะคะเรื่องที่จะให้ตรวจสอบข้าราชการที่เกี่ยวข้องในกรณีที่ให้คุณทักษิณเนี่ยนะคะได้รับการพักโทษว่าตกลงป่วยตรงไหนอะไรยังไงเพราะเขาดูแล้วเนี่ยเขาก็รู้สึกว่านี่มันเหมือนการป่วยทิพย์เลยเป็นการตั้งข้อสังเกตของคุณพิชิตนะคะอีกหนึ่งคนวันนี้ที่ตั้งข้อสังเกตก็คือคุณวิรังรองทัพพระรังสีซึ่งเป็นประธานเครือข่ายมหาวิทยาลัยเพื่อการปฏิรูปประเทศคุณผู้ชมก็ได้โพสต์ข้อความตั้งข้อสังเกตเหมือนกันจากภาพที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็บอกว่า 1. ไม่มีลักษณะของผู้ป่วยที่มีอาการวิกฤตเลยไม่มีสายออกซิเจนเครื่องช่วยหายใจให้น้ำเกลือเป็นต้น 2. ลักษณะการนั่งในรถยังสามารถทรงตัวได้เองและโน้มตัวมาข้างหน้าได้แม้จะใส่ปลอกคอก็ไม่ได้เอ็นหลังหรือเอ็นศีรษะพิงเบาะรถแสดงว่าขณะนี้สุขภาพไม่ได้ป่วยหนักเพราะถ้าป่วยหนักจะไม่สามารถทรงตัวได้เองเช่นนั้นคนป่วยควรจะปรับเก้าอี้เป็นนอนหรือเอนมากกว่านี้และมักจะไม่สามารถทรงตัวนั่งหรือตั้งคออยู่ได้ส่วนใหญ่จะต้องพิงหลังและศีรษะกับที่นั่ง 3. มีภาพแสดงให้เห็นว่าสามารถเอียงคอและหันหน้าไปมองทางอื่นได้เองแสดงว่าการรับรู้และการเคลื่อนไหวใบหน้าและลำคอไม่มีปัญหาข้อ 4 คุณวิรังรองก็มองว่าไม่มีลักษณะของคนกล้ามเนื้อแขนขาลีบเหมือนผู้ป่วยที่นอนรักษาอยู่ในโรงพยาบาลเป็นเวลานานต่างจากผู้ป่วยอาการหนักที่รักษาในโรงพยาบาลส่วนใหญ่ที่แทบจะไม่สามารถพยุงตัวช่วยตัวเองได้นี่อ้างว่ารักษาตัวอยู่โรงพยาบาลถึง6 เดือนและอยู่ในขั้นวิกฤตแต่ลักษณะร่างกายกล้ามเนื้อกลับแข็งแรงสมบูรณ์เด่นชัดข้อ 5 ค่ะก็บอกว่าไม่ได้ตัดผมตามระเบียบนักโทษทั่วไปแต่ได้รับการตัดเล็มผมอย่างดีผิดแผกจากนักโทษอื่นข้อ 6 เธอบอกว่าผู้ป่วยสูงอายุที่มีอายุเกิน70 ปีที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนานถึง6 เดือนแต่ผมดำสนิทไม่มีผมงอกทำให้เข้าใจว่าทางโรงพยาบาลคงตัดและย้อมผมงอกให้ในห้องผู้ป่วยอันนี้ก็เป็นการตั้งข้อสังเกตเป็นข้อแบบเนี้ยครับ